Volkswagen กอล์ฟแปลงเป็น Porsche 911นะครับผม1อาทิตย์นะครับเราไม่ได้ทำเลยนะครับผมเราแบบเบรกชะงักเลยครับในการทำนะครับนี่ระยะเผาของเรานะครับนี่ครับเดี๋ยวหลายคนก็ถามอ้าวแล้วเผามันไปอยู่ยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มทำช่วงล่างก่อนครับผมเริ่มทำชุดช่วงล่างขึ้นโชคเพื่อจะวางดูตัวถังรถหลังจากที่เราหยุด1อาทิตย์นะครับคิดถึงกันหรือเปล่านะครับสำหรับ Volkswagen กอล์ฟแปลงเป็น Porsche 911นะครับผม1อาทิตย์นะครับเราไม่ได้ทำเลยนะครับผมเราแบบเบรกชะงักเลยครับในการทำนะครับเพราะเรากำลังทำอะไหล่แท้ง300นะครับวันนี้นะครับเราก็มีการเชื่อมด้านหลังเพื่อจะล็อกนะครับผมล็อกจุดเผานะครับระยะล้อนะครับเผาขับพาเพื่อนช่างเอกดีกว่าพี่เอกวันนี้เราทำตัววางพี่เอกวันนี้เราทำตัวระยะเผาใช่ไหมพี่นี่นะครับนี่ระยะเผาของเรานะครับนี่ครับเดี๋ยวหลายคนก็ถามอ้าวแล้วเผามันไปอยู่ยังไงมันจะไปชนกับเครื่องจะเป็นคานที่เราสร้างขึ้นใหม่อันนี้เป็นคานที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะไอ้เผาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปชนกับเครื่องนะครับผมอันเนี้ยเราต้องตัดต่อเผาด้วยนะนี่ครับผมก็ประมาณนี้วันนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราห่างหายไปเป็นอาทิตย์หนึ่งเนาะ1 สัปดาห์นะครับเรามาทำอะไหล่รถอยู่นะครับกลับมาก็ต้องมาเริ่มใหม่ก่อนใช่ครับผมเราก็เลยมันเริ่มใหม่นะครับแต่ก็ยังจำได้อยู่เพราะผ่านไปไม่นานนะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำช่วงล่างก่อนครับผมเริ่มทำชุดช่วงล่างขึ้นโชคเพื่อจะวางดูตัวถังรถนะครับผมขึ้นโชควางตัวถังรถนะครับผมนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับว่ารถคันนี้เสร็จแล้วจะวิ่งได้ไหมจะวิ่งดีหรือเปล่านะครับสำหรับ Volkswagen กอล์ฟแปลงเป็น Porsche 911 Classic นะครับผมก่อนที่เราจะมาดูคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับรับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรโปรโมทอะไรนะครับ0823223589นะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับน้ำยากินเลสซิ่งนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ทำอะไรบ้างทำได้แค่ไหนยังไงนะครับผมโอเคครับผมกินเลสซิ่งหรือว่าช่อง KR Thailand นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
just escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning, I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you, for you. I'll go out of my own way.
far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through? In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. โฆษณาก่อนนะครับผมน้ำยากระจัดคราบนี่นะครับคราบฝังแน่นนะครับดูครับเห็นไหมฮะฉีดเข้าไปเลยครับนี่ครับน้ำยาสลายคราบฝังแน่นครับผมเนี่ยนี่ครับฉีดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับเอาดูครับสลายคราบฝังแน่นนะครับมาเราจะเช็ดให้ดูนี่ครับเราเช็ดให้ดูนะครับเอาผ้าเช็ดดีกว่ามีแถมผ้า1 ผืนนะครับในกล่องนะครับเห็นไหมครับออกเลยครับผมออกเลยไหมนี่ครับออกไหมดูใหม่เลยครับผมนี่นะครับนี่นี่ครับออกเลยครับเคลือบพลาสติกไร้ยางนี่ครับพาไปดูคันนี้ก่อนดีกว่านี่นะ179 บาทปีส่งเก็บเงินไปลายทางนี่นะครับดูก่อนฟื้นฟูพลาสติกนะครับผมพลาสติกที่แบบซีดนะครับผมใครที่แบบเจอพลาสติกซีดนะครับพ่นเข้าไปเลยนะฮะนี่เห็นไหมจะกลับมาดูใหม่เงาฉ่ำดูใหม่ตลอดนี่ครับพ่นเลยครับทำไมเลยครับผมพ่นง่ายไม่เลอะมือนะครับพ่นเข้าไปเลยพ่นไม่อะพ่นไม่ใช่ไหมนี่ครับผมพ่นง่ายไม่เลอะมือพ่นพลาสติกนะครับผมเนี่ยพลาสติกที่เกิดการซีดนะครับผมจะกลับมาใหม่นะครับผมกลับมาใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนี่ดูเนี่ยยางรถเนี่ยฉีดเข้าไปเลยครับไม่เลอะมือนะครับนะฉีดพ่นง่ายไม่เลอะมือเนี่ยให้ดูครึ่งเดียวเนี่ยเห็นไหมดูใหม่เลยไหม